วิธีเชื่อมต่อแล้วก็ตั้งค่าใช้งาน Print Server เสี่ยวเซตขนาดจิ๋วตัวนี้ก็สามารถทำได้ตามนี้นะครับก่อนอื่นเสียบอะแดปเตอร์ครับตัวนี้เป็นหัวชาร์จที่เข้ามาในกล่องอยู่แล้วนะครับแล้วก็จ่ายไฟผ่าน USB-C ครับตัวนี้เสียบเข้าที่นี่นะครับปล่อยให้เข้าบูตสักครู่จากนั้นคุณก็ต้องเสียบสายแลนให้ด้วยนะเสียบสายแลนผ่านพอร์ต RJ45 ให้เขารับ DHCP นะครับก็เสียบแบบนี้เลยหลังจากปล่อยให้เสี่ยวเซตปรินท์เซิร์ฟเวอร์บูตสักพักนะครับไฟแลนก็จะติดขึ้นมา2ฝั่งเลยนะแล้วก็ไฟกระพริบจะเปลี่ยนจากกระพริบที่ปรินเตอร์นะครับมาเป็นไฟติดนิ่งที่สัญลักษณ์คลาวด์สามารถที่จะโหลดแอปผ่านมือถือได้เลยนะครับให้สแกน QR code ตัวนี้ด้วยมือถือนะครับกล้องมือถือธรรมดานี่แหละก็จะมีลิงก์ขึ้นมาให้กดนะครับกดตามลิงก์เขาจะขึ้นมาเป็นเสี่ยวเซตแอปตัวนี้ได้เลยนะครับใช้งานง่ายมากผมเคยนำเสนอวิธีใช้แอปเสี่ยวเซตตัวนี้แล้วนะครับจากนั้นพอโหลดแอปเสร็จแล้วนะครับให้คุณเชื่อม Wi-Fi ของมือถือกับ Wi-Fi เราเตอร์บ้านที่เสี่ยวเซตเชื่อมแลนอยู่นะครับเน็ตเวิร์กเขาจะถึงกันพอดีจากนั้นลองเช็คนิดนึงของผมจะต้องเชื่อม Macman 50นะครับเปลี่ยนมาเป็นตัวที่เชื่อมที่เดียวกันนะครับเป็นเราเตอร์ตัวที่ผมเชื่อมเสี่ยวเซตเข้าไปที่พอร์ตแลนแล้วก็ผมเชื่อม Wi-Fi มือถือเข้าไปเราเตอร์ตัวเดียวกันนะครับหลังจากนั้นก็ออกมาที่แอปเสี่ยวเซตครับผมโหลดมาแล้วเมื่อสักครู่นะครับจะเป็นแอปสีเขียวๆรูปปรินเตอร์ตรงนี้พอเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันก็คลิกเพื่อที่จะสแกนครับก่อนอื่นต้องล็อกอินใช้งานก่อนนะล็อกอินด้วยเบอร์มือถือของคุณนะครับจากนั้นให้เลือกเบอร์ทางไกลของประเทศไทยครับคอนเฟิร์มนะครับเปลี่ยนเป็น66แล้วจากนั้นก็ใส่เบอร์โทรของคุณครับตอนนี้ผมล็อกอินเข้า Account ได้แล้วนะครับหลังจากที่ใส่เบอร์โทรเข้าไปแล้วก็ Verify Code หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการนิดหน่อยนะครับจะเข้ามา Account ที่ผมเคยสมัครไว้ผมมี Print Server เดิมอยู่แล้วนะตรงนี้เป็น Print Server เสี่ยวเซตนะครับเป็นตัวสีขาวที่ผมเคยรีวิวไปตัวนี้ที่เป็นตัวสีฟ้ายังไม่ได้เพิ่มนะครับเข้ามาที่ Account เดิมแล้วผมก็จะเพิ่มแต่ผมจะเสียบปรินเตอร์เข้าไปที่ Print Server ก่อนนะจากนั้นก็จะเสียบ USB ของปรินเตอร์เข้าไปที่เสี่ยวเซต Print Server Mini นะครับโอเคถ้าไม่เจอก็ถอดไฟแล้วเสียบใหม่ครับบางทีเขาอาจจะต้องเสียบตั้งแต่ตอนบูตก็ได้นะผมไม่แน่ใจเอานี้เสียบใหม่ครับเพื่อที่จะให้บูตเครื่องแล้วเจอปรินเตอร์เลยนะครับสังเกตไฟปรินเตอร์จะติดเขียวนิ่งครับแสดงว่าเจอปรินเตอร์แล้วนะครับตัวนี้เป็น Canon Inkjet IP2770 รุ่นเก่าที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้กำลังเชื่อมต่อคลาวด์นะครับโอเคตอนนี้เชื่อมต่อคลาวด์แล้วปรินเตอร์เสียบแล้วนะครับก็พร้อมที่จะสแกนผมเอามือถือขึ้นมามือถือเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันกับเสี่ยวเซต Print Server นะครับคิดว่าน่าจะเจอกันแล้วนะครับผมก็จะเพิ่มอุปกรณ์นะครับตัวนี้แล้วก็สแกน QR Code ครับ QR Code อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับโอเคเพิ่มสำเร็จแล้วตอนนี้ผมมีปรินท์เซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่แล้วนะครับออนไลน์สามารถปรินท์ได้เลยถือว่าเยี่ยมเลยครับง่ายมากสามารถปรินท์จากมือถือแท็บเล็ตได้แล้วตอนนี้ผมจะลองปรินท์เอกสาร1แผ่นนะครับเป็นรูปเพื่อที่จะให้ระบายนะครับเลือก1รูปจากนั้นก็เปิดครับเขาก็จะโหลดรูปขึ้นมานะครับรูปแล้วก็ก่อนที่จะปริ้นเขาจะให้ระบุกระดาษเป็น A4 ปริ้นเป็น Color นะครับแล้วก็ปริ้นแนวนอนหรือแนวตั้งผมเป็นแนวนอนนะครับแล้วก็พรีวิวดูรูปตัวอย่างนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างโอเครูปตัวอย่างก็สวยดีผมจะปริ้นจากมือถือเลยนะตอนนี้ผมสั่งงานจากมือถือได้แล้วนะครับโอเคสั่งปริ้นเลยครับรูปสวยดีในกรอบพอดีเป๊ะเลยนะครับปริ้นโอเคมาแล้วครับเมื่อสักครู่เขาบอกว่าขนาดรูปประมาณ3 เมก
ตอนนี้ก็พิมพ์ออกมาแล้วครับจะเป็นภาพขาวดำนะครับเอาไว้ระบายสีโอเคเร็วด้วยแล้วก็เหมือนเป๊ะเลยเหมือนรูปตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับคราวนี้ผมจะปิด Wi-Fi เชื่อมต่อผ่าน 4G 5G นะครับสังเกตดูนะตอนนี้ 5G ผมก็จะเปิดแอปกลับมาปริ้นจากนอกบ้านนะครับมาดูกันว่าเขาจะปริ้นได้หรือเปล่านะครับผมจะปริ้นเอกสารตัวหนึ่งที่เป็นตารางนะครับลองปริ้นทดสอบดูตอนนี้ก็เป็น 5G นะครับโอเคเป็นตารางนะครับขอเปลี่ยนเป็นแนวตั้งดีกว่านะครับรอสักพักตัวอย่างก็มาเป็นแบบนี้นะครับคิดว่าน่าจะโอเคแล้วจะปริ้นออกมาเป็น A4 นะครับผ่าน 5G นะครับปริ้นก็ดูเหมือนการปริ้นผ่านคลาวด์ทั่วไปเขาก็จะวิ่งออกเน็ตแล้วก็ส่งไปยังคลาวด์แล้วหลังจากนั้นตัวปริ้นเซิร์ฟเวอร์ก็ไปโหลดลงมาเป็นซิงก์กันผ่าน IoT นะครับโอเคมาแล้วครับปริ้นตารางเร็วมากนะครับสามารถปริ้นได้ทั้งจากในบ้านและนอกบ้านนะครับเป็นปริ้นผ่านมือถือนะถือว่าค่อนข้างดีสะดวกมากๆนะครับก็เป็นปรินเตอร์จิ๋วอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ง่ายดีครับเชื่อมต่อเน็ตเวิร์กผ่านสายแลนตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับซึ่งก็จะสามารถปริ้นได้จากมือถือแท็บเล็ตทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านตามที่ผมทดสอบให้ดูนะครับตัวนี้ก็ใช้งานง่ายดีสามารถเชื่อมต่อกับปรินเตอร์ได้เลยโดยที่ไม่กินพื้นที่นะครับก็เอามารีวิวให้ชมประมาณนี้สามารถที่จะกดเข้าไปดูข้อมูลแล้วก็ดูคอมเมนต์รวมทั้งสั่งสินค้าได้เลยตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ